สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงงานนะครับที่สถานที่ทำบ้านนกดาวนะครับสถานที่ทำบ้านเรือนไทยนะครับที่ทุกท่านนะครับติดตามนะครับทางเฟซแล้วก็ Facebook นะครับหรือทาง YouTube นะครับตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าที่โรงงานนะครับใช้ไม้เนื้อแข็งจริงไหมนะครับแล้วก็มีทีมช่างไว้รอทำบ้านให้ท่านจริงไหมนะครับเวลาสั่งบ้านมาจะได้บ้านจริงไหมนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับผมก็เลยทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็ตัดสินใจนะครับซื้อบ้านกับเราด้วยความมั่นใจและก็ด้วยความไม่กังวลใจนะครับเพื่อที่จะไม่เสียใจภายหลังนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปชมกันนะครับด้านนอกกันนะครับผมนี่คือสถานที่โรงงานนะครับที่ทำบ้านนะครับก็คือโชคประยูนบ้านไม้เรือนไทยนะครับตามที่ลงใน YouTube นะครับอยู่ถนนนะครับเส้นอุบลวารินกันทะลักวารินนะครับกันทะลักอุบลนะครับเยื้องกับปั๊มน้ำมันปตทนะครับเส้นวารินนะครับเส้นกันทะลักวารินนะครับอยู่ติดถนนใหญ่นะครับสามารถหาง่ายนะครับถ้ามาก็ต้องการโลเคชันนะครับก็ติดต่อมาทางID Lineได้เลยนะครับสถานที่เราจะกว้างขวางนะครับสามารถรองรับบ้านได้หลายหลังนะครับตอนนี้ทีมช่างกำลังทำบ้านอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวเราจะพาชมกันนะครับแล้วก็จะดูว่าไม้ที่เราทำจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับจริงไหมนะครับแล้วก็เป็นไม้เก่าจริงไหมนะครับนี่คือเสาทั้งที่ใช้นะครับก็คือเป็นเสาไม้เต็งนะครับแล้วก็เป็นไม้เก่านะครับเป็นไม้เก่าทั้งหมดนะครับไม้เก่านี้จะดีตรงที่ว่ามันจะแห้งนะครับไม่หดตัวนะครับอันนี้บ้านนะครับทุกหลังเนี่ยจะมีเจ้าของหมดแล้วนะครับเพราะทุกท่านก็คือสั่งทำล่วงหน้าไว้แล้วนะครับบางคนนะครับคิดอยากจะได้บ้านนะครับจะเดินมาเลือกซื้อเอาเลยก็ ไม่ได้นะครับบางทีต้องนะครับสั่งทำล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับนี่คือทีมช่างเรานะครับกำลังทำงานกันอยู่นะครับนี่คือไม้และเสาที่ใช้งานนะครับจะเป็นไม้เก่าทั้งหมดนะครับเสานี้ก็จะเป็นเสาไม้แดงนะครับเสาไม้เต็งเสาไม้แดงนะครับเป็นไม้เก่าพื้นก็จะเป็นนะครับพื้นไม้เต็งนะครับนี่ให้ดูกันเลยนะครับนี่ก็ไม้สวยๆนะครับที่ทำวงกบนะครับเป็นไม้เต็งไม้ประดู่นะครับนี่คือความพร้อมนะครับที่จะสร้างบ้านให้ทุกท่านนะครับทุกหลังนะครับจะมีเจ้าของนะครับเพราะทุกหลังนี้ต้องสั่งไว้ล่วงหน้านะครับเพราะเราจะต้องทำตามคิวนะครับคิวของแต่ละท่านนะครับที่สั่งมากับเราและมั่นใจได้เลยนะครับว่าจะได้บ้านและได้ไม้ที่สวยนะครับเราจะพยายามคัดไม้นะครับให้สวยนะครับแล้วก็เน้นเป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมดแล้วก็เป็นไม้บ้านเก่าทั้งหมดนะครับตอนนี้กำลังขึ้นโครงสร้างไว้ลายหลังนะครับขึ้นโครงสร้างไว้ลายหลังนะครับเพื่อจะทำให้ได้ตามคิวแล้วก็ทันตามที่ลูกค้าทุกท่านนะครับต้องการนะครับชีวิตตอนนี้คงมีเพียงเธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำไมหัวใจฉันปีพวกไม้ตัวเครื่องนะครับพวกไม้ล่างเราจะใช้ไม้ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นไม้น้ำแข็งนะครับนี่คือไม้ที่เราทำด้านล่างนะครับแล้วก็จะทำถี่มากนะครับ จะเป็นไม้ใหญ่นะครับเสานี่ก็จะเป็น
เสาหน้า7นะครับ7นิ้วนะครับนี่เราก็ให้ดูกันเต็มที่นะครับเต็มนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าสั่งบ้านกับเราจะไม่ได้บ้านนะครับ แต่ต้องตามคิวนะครับตามคิวหลังนี้ก็เตรียมที่จะส่งนะครับในวันที่30นะครับตอนนี้ช่างกำลังเร่งทำงานกันเต็มที่นะครับไม้สวยเราดูได้นะครับจะต้องเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเวลาทำสีก็อย่างที่เห็นนะครับจะละเอียดนะครับพื้นไม้ก็จะเป็นพื้นไม้เต็งทั้งหมดนะครับจะแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะครับรับรองมั่นใจว่าได้บ้านแน่นอนนะครับสั่งบ้านกับทีมช่างเรานะครับแต่ต้องใช้เวลาสั่งแต่เนิ่นๆนะครับเพราะเราจะต้องใช้เวลาในการสร้างตามคิวนะครับบ้านทุกหลังนะครับเราจะทำตามออเดอร์ตามคิวของลูกค้านะครับพื้นทั้งหมดตัวนี้ก็จะเป็นพื้นไม้เต็งนะครับเสาไม้เต็งไม้แดงนะครับเสานี้หนา7นิ้วนะครับหนา7นิ้วนะครับบางต้นก็ถึง8นิ้วนะครับรับรองจะแข็งแรงเวลาเราไปยึดรากฐานกับเสาปูนนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่กำลังสร้างอยู่นะครับถ้าใครสนใจอยากจะได้บ้านหรือไม่มั่นใจอยากจะมาดูไม้จริงบ้านจริงที่โรงงานก็เชิญได้เลยนะครับเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแต่ท่านใดที่ดูแล้วนะครับไม่มีเวลาที่จะมาแต่อยากจะได้บ้านก็สามารถสั่งทำสัญญานะครับทางไลน์ได้เลยนะครับโอนเงินเข้าบัญชีก็ทำสัญญาแล้วก็เราก็เริ่มโครงสร้างเราจะส่งให้ดูทางไลน์ตลอดทุกระยะนะครับที่การสร้างนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าจะได้บ้านสวยโดยที่ไม่ต้องมาดูกับสถานที่ก็ได้นะครับหรือท่านใดที่อยากจะมาดูเราก็พร้อมและก็ยินดีนะครับยินดีนะครับก็คืออยู่ถนนเส้นกันทะลักนะครับอุบลนะครับเดี๋ยวติดต่อมาทางเฟซหรือ Facebook นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์0864657080 ID Line 0864657080 ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามทุกท่านนะครับผม